สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูทุเรียนเชื่อมค่ะสำหรับใครนะคะที่เบื่อกับเมนูทุเรียนซ้ำๆเดิมๆนะคะลองทำเมนูนี้ดูค่ะไม่ยากอย่างที่คิดเลยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูทุเรียนเชื่อมทุเรียนอ่อนหรือว่าอาจจะใช้เป็นทุเรียนดิบก็ได้ค่ะน้ำตาลทรายน้ำเปล่าน้ำปูนใสและสุดท้ายน้ำมะนาวค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกนะคะของเมนูทุเรียนเชื่อมกันค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการกับเจ้าทุเรียนกันก่อนเลยนะคะอันนี้นะคะเราจะเลือกใช้เป็นทุเรียนอ่อนนะคะหรือไม่ก็ดิบไปเลยเพราะว่าเวลาเราเอาไปเชื่อมเนี่ยมันจะได้ไม่เละนะคะเดี๋ยวจะเอาตัวเม็ดออกก่อนนะคะโอเคค่ะเมื่อเรานำเม็ดออกเรียบร้อยนะคะเด็กก็จะนำนะคะตัวน้ำปูนใสนะคะมาแช่นะคะเราก็ทำการแช่ลงไปเลยเราแช่น้ำปูนใสเพื่ออะไรนะคะก็เพื่อให้ตัวเวลาเรานำตัวทุเรียนเนี่ยไปเชื่อมเนี่ยเนื้อมันจะได้แบบไม่ต้องแบบเละมากจนเกินไปนะคะตัวน้ำปูนใสเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยเหมือนกันเราจะแช่นะคะทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะนำไปเชื่อมกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเชื่อมทุเรียนกันเลยนะคะและนี่นะคะก็คือตัวทุเรียนนะคะที่อิงได้แช่น้ำปูนใสไว้ครบประมาณ30นาทีแล้วนะคะอันนี้ก็จะเอาไปใส่เพิ่มนะคะที่เหลือทั้งหมดเนาะหลังจากนั้นค่ะก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวเราก็จะรอให้ตัวน้ำตาลทรายนะคะละลายหมดค่ะแล้วก็รอให้น้ำเดือดเรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะหลังจากที่น้ำตาลทรายละลายเรียบร้อยนะคะแล้วตอนนี้นะคะน้ำก็เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะนำทุเรียนนะคะที่เราแช่น้ำปูนใสไว้มาใส่เลยค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเบาไฟนะคะให้เป็นไฟอ่อนนะคะถึงไฟกลางค่ะและเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำมะนาวนะคะมาใส่กันค่ะและตอนนี้นะคะตัวทุเรียนของเรานะคะก็เดือดมาสักพักนึงแล้วค่ะเดี๋ยวอิงก็จะบีบมะนาวนะคะใส่ลงไปค่ะแล้วเราก็จะคนเบาๆนะคะทิ้งบีบมะนาวลงไปนะคะก็เพื่อให้ตัวเนื้อทุเรียนของเรานะคะมีความมันเงาค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะเคี่ยวต่อไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะรอให้ได้ที่แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวไว้นะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นทุเรียนดิบไปเลยนะคะอาจจะเคี่ยวให้นานกว่านี้ก็ได้นะถ้าบางคนแบบใช้เป็นทุเรียนดิบนะคะโอเคเดี๋ยวก็จะปิดเตานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูทุเรียนเชื่อมของเราค่ะเป็นไงนะคะวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะทำเมนูนี้ค่ะสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ